สวัสดีครับพบกับช่อง A อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมา DIY ซ่อมมือถือนะครับเป็น vivo นะครับ Y21 นะตัวนี้นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะก็ใช้ที่เป่าลมร้อนนะครับเป่าฝาหลังนะฝาหลังตัวนี้เขาจะเป็นแบบติดกาวไว้นะครับนะแต่กาวนี้สามารถลอกออกได้นะครับนะเป็นกาวกึ่งฟองน้ำอะครับนะเอาไอ้ตัวที่เป่าลมร้อนเนี่ยนะครับเป่านะแล้วก็ค่อยเอาพลาสติกตัวที่แถมมากับตัวกล่องเนี่ยแถมมากับแบตเนี่ยนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆปิกกีตาร์นะเป็นแต่ว่ามันหนากว่าปิกกีตาร์นะก็เอามาแงะเลยครับมันจะใส่เข้าไปได้พอดีเลยนะถ้าตรงไหนไม่ออกนะครับเป่าซ้ำนะนี่เดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งที่ไม่ออกนะครับลองดูนี่ไม่ออกแล้วนะครับเห็นไหมอย่าไปฝืนนะครับหักนะฮะถ้าฝืนแล้วมันจะแตกนะครับเพราะฉะนั้นเป่าซ้ำเลยครับนะเป่าซ้ำแล้วปุ๊บรูดในสบายเลยครับถ้าเป็นไดเป่าผมนะครับผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะเพราะไดเป่าผมมันจะร้อนไม่พอนะครับแล้วมันจะร้อนไม่เป็นจุดนะจากนั้นถอดน็อตเลยครับนี่นะครับก็ถอดน็อตถอดให้หมดทุกตัวเลยนะครับมันจะมีสำคัญนะครับมันจะมีน็อตตัวเล็กๆนะตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับนะอยู่ประมาณ2ตัวสำหรับด้านบนนะครับนะแล้วก็ด้านล่างตัวหนึ่งนะตรงนั้นถอดตรงไหนต้องจำไว้ด้วยนะครับเพราะเวลาใส่กลับไปมันจะใส่ตัวอื่นไม่ได้นะเอาตัวเล็กไปใส่ตัวอื่นได้แต่เอาตัวใหญ่มาใส่แทนรูเล็กไม่ได้นะครับจากนั้นถอดให้หมดเลยครับถอดน็อตนะค่อยๆถอดไปทีละตัวนะครับเครื่องมือและไขควงนี้ครับเขาแถมมากับตัวแบตเลยนะฮะสินค้านะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับตามตะกร้าเลยนะครับตัวนี้มีมาพร้อมชุดเครื่องมือนะฮะเราก็ถอดฝาล่างด้วยนะครับเหตุที่ถอดเนี่ยถ้าไม่ถอดนะครับมันจะถอดไอ้ฝากลางไม่ได้นะฝากลางนะครับตรงช่องที่ใส่ซิมนะครับแงะเข้าไปเลยครับจะเป็นจุดที่แงะออกง่ายสุดแล้วนะครับตรงนั้นนะถ้าแงะตรงอื่นไม่ออกเลยครับเนี่ยเขาเคยเอาตัวที่เขาแถมมาให้นี่นะครับรูดอาจจะมีตามขอบนิดนึงที่มันลำบากนะที่มันแข็งนะเราก็ใช้2ตัวนี้นะครับสลับกันนะรูดสำหรับตัวนี้เนี่ยการยอดฮิตเลยนะครับแบตจะเสียนะสังเกตอาการง่ายๆนะครับถ้าชาร์จต้องเสียบสายชาร์จไว้ตลอดถึงจะใช้งานได้นะฮะตรงนี้มีที่นั่นด้วยนะครับมีตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างนะครับที่เป็นสายแพรยาวๆนะฮะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยในเครื่องนี้เนี่ยมันขาดแล้วนะมันขาดไปเลยผมก็เลยไม่ได้เอาออกก่อนนะก็เอาฝาเคสกลางออกไปเลยนะครับจากนั้นแงะเอาฝาบนออกนะครับที่จำเป็นต้องแงะตรงนี้เพราะว่ามันบังสายแพรอยู่นะฮะถ้าไม่ถอดตัวนี้ออกสายแพรจะถอดออกไม่ได้นะครับแงะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าฝืนมากนะฮะถ้ามันหักนี้เป็นเรื่องยาวเลยครับส่วนด้านล่างไม่เป็นไรครับไม่ต้องออกหมดก็ได้นะครับเปิดแค่ไอ้ที่ดำๆออกก็พอนะเนี่ยนะครับสายสแกนแล้วนิ้วมือสายแพรออกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็สายแพรแบตเตอรี่นะคือมือเขาให้มาครบเลยครับนะสำหรับแงะแคะเลยนะจากนั้นนะครับเราแกะพลาสติกครอบตัวแบตเตอรี่ออกนะ
เห็นแถบเขียวๆไหมครับมันมีไว้ดึงเลยนะมีไว้ดึงแบตออกเพราะว่าเขาติดกาวไว้นะครับกาวก็เหมือนกันครับเป็นแบบฟองน้ำนะนี่ครับตัวแบตเตอรี่นะฮะเครื่องมือเนี่ยมันมาอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับแถมมาในกล่องเลยนะสินค้าเนี่ยผมใส่ไว้ในตะกร้าแล้วนะครับนะตัวนี้เขาแถมเครื่องมือมาพร้อมนะครับไม่ต้องวิ่งหาเครื่องมือไม่ต้องหาไขควงให้ปวดหัวเลยครับซื้อมาครบชุดใช้ได้เลยถอดได้เลยนะครับแกะออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะนี่ครับแถบด้านหลังจะเป็นแถบติดกาวไว้นะครับเนี่ยถ้าถอดออกก็พร้อมติดเลยนะแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมลืมนะครับลืมเอาพลาสติกออกนะพลาสติกตัวที่ติดกับเคสเนี่ยนะครับนี่ครับพลาสติกตัวเครื่องโทรศัพท์ต้องแกะออกด้วยนะครับถ้าไม่แกะออกเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะหนากว่าปกติเสร็จแล้วมันจะปิดเคสไม่ได้ครับนี่ครับก็แกะออกเลยนะกาวนี้ก็ลอกได้ครับลอกง่ายเลยครับแถบดำๆมันเป็นแถบกาวนะครับลอกไปเลยครับนะครับลอกเสร็จแล้วก็เราก็ใส่ตัวสายแพรนะครับสายแพรของแบตเตอรี่นะฮะเข้าไปนะครับค่อยๆจับดูนะครับถ้าให้มันลงสนิทเลยนะฮะนะครับแล้วลองเปิดดูก่อนเลยนะครับพอใส่สายแพรเสร็จสายสแกนลายนิ้วมือถ้ามันยังใช้งานได้ก็ต้องใส่ไปนะครับแต่ทีนี้ว่ามันของผมมันเจ๊งไปแล้วนะเราก็เอาฝากลางมาปิดกลับเลยครับใส่กลับเข้าไปเลยนะฮะใส่เข้าไปแบบไม่มีอะไรเลยครับใส่เข้าแล้วกดให้รอบๆให้สนิทนะครับจากนั้นขันน็อตทุกตัวนะครับกลับเข้าไปนะฮะอย่างที่บอกนะครับฝาเล็กก็น็อตเล็กก็ต้องใส่น็อตเล็กนะครับจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับฝาหลังนะฝาหลังเนี่ยปกติเขาจะใช้กาวติดนะครับแต่ผมแปะเข้าไปเลยนะครับมันก็อยู่ครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับสินค้าใน Shopee เลยนะครับในตะกร้านี้เลยนะครับโอเคจบแล้ว